มันแบบไหลออกมาเลยอ่ะไหนเลยดูอร่อยมากอ่ะนี่ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะก็คือหยุดจริงๆไม่มีคนเลยน่าจะยังไม่มีใครตื่นนอกจากเพชรเนี่ยแถวบ้านคือเงียบมากรถก็คือปราบปรายสุดๆค่ะแอบเย็นเหมือนกันเนี่ยแต่เราจะใส่ขาสั้นคิดถูกใช่ไหมตอนนี้กำลังรอบัสอยู่นะทุกคนที่เนี่ยเดินทางค่อนข้างง่ายสำหรับเพชรแล้วก็แบบ public transportation ค่อนข้างเข้าถึงดีมากๆเลยอย่างเนี้ยเราเดินมาจากบ้านแค่ประมาณ2 บล็อกเราก็จะมารอบัสนะคะและเดี๋ยวพอขึ้นบัสเสร็จเราก็จะไปต่อซับเวย์เลยโดยที่ถ้าทั้ง2 process เนี้ยอยู่ในเวลา30 นาทีอะเราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มก็คือ $2.75 ตลอดเส้นทางนะทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนค่ารถที่นี่ก็คือเป็นราคาเดียวกันแบบแฟลตเรทหมดเลยถูกมากคือเราเลยเข้าใจว่าทำไมคนถึงออกมาอยู่แบบนอกเมืองไม่อยู่ในแมนฮัตตันเพราะว่าค่าที่พักมันแพงบางคนเลือกที่จะอยู่ควีนอยู่บรูคลินเพราะว่าทุกอย่างมันถูกลงแบบเกินครึ่งอ่ะแล้วค่ารถมันเท่ากันอาจจะใช้เวลาเดินทางนานขึ้นแต่แบบยังไงคือเราพรีดิกได้ทุกอย่างเลยอันนี้เราใช้เวลาประมาณ50 นาทีนะตามที่ Google บอกว่าเราจะไปถึงที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้นะคะนี่ Google Map ที่นี่มันก็จะบอกเลยนะว่ารถมากี่โมงเนี่ยเราต้องรอตอน7:50นะเพราะเรามิสรอบนี้ไปแล้ววันอาทิตย์ก็คือรถอาจจะวิ่งแบบไม่ได้ถี่เหมือนปกตินะคะแล้วก็เนี่ยเดิน2 นาทีแล้วไปขึ้นซับเวย์จากนั้นเดินต่อ10 นาทีนะคะคือแบบมันชัดเจนมากทุกอย่างที่เนี่ยแมปมันจะไม่ค่อยพูดเหมือนที่ไทยแต่ว่ามันจะขึ้นเป็นโนติปิ้งปิ้งปิ้งขึ้นมาในมือถือให้เราก็คือแบบน่าจะเกี่ยวกับแบบไม่ให้มันเสียงดังรบกวนคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะเท่าที่เพจเดานี่เราก็จะเข้าไปตรงนี้กันนะคะวันนี้เป็นแลนด์มาร์คเปิดใหม่นะคะเรียกว่า Little Island เปิดมาแค่2 วันเท่านั้นตอนนี้อยู่บนบัสแล้วทุกคนก็บอกเลยว่าตรงเวลามากเพราะว่ามันจะมา7:50ก็7:50เป๊ะจริงๆรถบัสที่เรานั่งก็จะเป็นรถบัส2 ตอนนะค่อนข้างยาวหน่อยค่ะที่นั่งที่นี่ก็จะมีแบ่งแบบเป็น priority seating นะคะให้แบบคนพิการหรือว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะแยกไว้ด้วยถ้าเราเจอตรงนี้ให้เราไม่ควรนั่งหรือว่าถ้านั่งถ้ามีคนที่เป็น priority ขึ้นมาเราก็ต้องลุกให้เขานะคะเดี๋ยวเราจะลงซับเวย์กันแล้วค่ะลงรถบัสปั๊บมันก็มาต่อกันเลยง่ายมากตู้นี้นะคะเป็นตู้เมโทรการ์ดก็ถ้าใครจะซื้อบัตรรถไฟมาซื้อที่ตู้นี้ได้เลยจ่ายบัตรได้ด้วยเนี่ยเรียกภาษาอังกฤษก็จะมีแบบเป็น fast metro ride หรือว่าถ้าใครจะซื้อเมโทรการ์ดที่เป็นบัตรแบบมีเป็นเที่ยวนะคะอันนี้เข้ามาในหน้าเมโทรการ์ดถ้าใครมีบัตรอยู่แล้วก็จะเติมบัตรก็ได้หรือว่าถ้าจะซื้อบัตรใหม่ก็มีค่าธรรมเนียม1 ใบถ้าจะซื้อบัตรใหม่ก็จะมีค่าธรรมเนียม$1นะคะมีแบบ regular อันนี้ก็คือเป็นเที่ยวแล้วก็ unlimit คลิกให้ดูunlimit ก็จะมีราคา7 วัน33 เหรียญ30 วัน127นะคะแล้วก็มีของรถบัสด้วย62 เหรียญถ้าเลกูล่านี่ก็คือเติมเงินตามปกติได้เลยแต่ตอนนี้มันก็สะดวกมากแล้วเพราะว่าเราสามารถใช้บัตรเดบิตบัตรเครดิตเราแทบได้เลยเราก็เลยไม่ได้ซื้อนะจ๊ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันตอนนี้อยู่ที่ 14 Avenue นะคะเรากำลังจะเดินไป Little Island กันนี่ Google Map ก็จะบอกทางนะคะเดินตรงไปจนตกแม่น้ำไปเลยจ้าหลอกก็เดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะทางนี้ข้างหน้าจะให้ดูว่าทางเท้าที่เนี่ยแบบมันค่อนข้างกว้างแล้วก็เดินสะดวกมากคือแบบมาที่เนี่ยทำให้เราชอบเดินเลยรู้สึกว่าได้ออกกำลังกายมันอาจจะมีเป็นหลุมบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าแบบโดยรวมคือแบบ 80-90% คือมันเดินง่ายมากทุกคนมาเนี่ยทำให้เราชอบเดินเพราะว่าแบบทางมันดีใช่ไหมวันหนึ่งเราถ้าออกมาเที่ยวอย่างเงี้ยเราเดินเป็น19,000 29,000ก็มีคืออยู่บ้านนี่คือไม่ได้เดินเลยขับรถหรือว่าแบบ9คือน้อยมากหลักร้อยยังมีเลยแต่อยู่นี่ก็คือแบบเป็นพันเป็นหมื่นตลอดที่แบบแฮปปี้มากอยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้บ้างนะซึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการก่อสร้างบ่อยๆนะแบบซ่อมแซมแต่ว่าคือแบบมันก็จะทำแบบให้แบบปลอดภัยมากๆอยู่เลยว่าแบบมันไม่มีทางลงมาใส่คนแน่นอนโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสาธารณะ
เปิดใหม่ที่เรียกได้ว่าเขาสร้างมาเป็นเกาะเล็กๆชื่อว่า Little Island นะคะซึ่งสร้างอยู่บริเวณท่าเรือหมายเลข54นะคะซึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเคยพังไปเพราะว่าเฮอริเคนแซนดี้เขาก็เลยรีโนเวทปรับปรุงตรงนี้ขึ้นมาใหม่ให้เป็นเกาะข้างหลังแบบนี้นะคะซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าก็คือเปิด 6 โมงเช้าถึงตี 1นะแต่ว่าจะต้องมี reservation นะคะถ้ามาระหว่างเที่ยงถึง 2 ทุ่มแต่เป็น reservation แบบฟรีนะจ๊ะนี่ตรงนี้นะคะก็คือ Little Island เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปซึ่งเขาบอกว่าการดีไซน์ออกแบบมาเนี่ยให้เหมือนใบไม้ที่กำลังลอยอยู่บนน้ำที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาแต่ยกเว้นเป็น Service Dog หรือว่า Guide Dog นะคะสามารถพาน้องๆเข้ามาได้เฮ้ยคนเยอะมากคนมาปิกนิกเยอะมากอะเขาทำแลนด์สเคปค่อนข้างดีเลยคือมันจะเหมือนมีสโลปแบบมีบันไดนะคะหรือสามารถขึ้นจากสนามหญ้าขึ้นมาเหมือนเป็นฮิลล์ได้หรือจะเป็นทางเดินเรียบๆก็มีคือมันมีมิติมากเลยที่เนี้ยแล้วก็ต้นไม้เลเยอร์ต่างๆคือแบบโทนสีคือทำได้ดีมากนี่คือคนก็แบบตื่นเช้ากันมาก็คือไม่ได้น้อยเลยนะคนค่อนข้างเยอะเลยถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่บูมมากที่นี่นะคะมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ6 ไร่จริงๆแล้วที่เนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่สวนอย่างเดียวแต่เขาเอาไว้สำหรับจัดการแสดงต่างๆว่าจะเป็นดนตรีหรือว่าจะมาแสดงนู่นบลาบลาบลาก็คือสามารถไปดูตารางในเว็บไซต์ Little Island ของเขาได้เลยคนเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆวันนี้แบบว่าอากาศค่อนข้างแบบดีไม่ได้หนาวมากด้วยเพราะว่าคนที่นี่เขาชอบความ outdoor พออากาศดีเขาก็จะออกมาข้างนอกกันอยู่นี่คือแบบแอคทิวิตี้เยอะมากแล้วก็ energy เยอะสุดๆอันนี้มีความหลอกตามากเหมือนมันแบบเหมือนมันเด้งออกมาซึ่งช่วงนี้เขาก็ผ่อนปลนการใส่หน้ากากลงแล้วนะคะสำหรับใครที่ได้วัคซีนครบแล้วก็ fully vaccinated แล้วถ้าอยู่ outdoor โดยที่คนไม่เยอะไม่แออัดไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้แต่ว่าอย่างเราตอนนี้ขอใส่ไปก่อนดีกว่าค่ะตรงนี้เหมือนเป็น common area ให้นั่งพักนะก็โต๊ะเก้าอี้พวกนี้คือนั่งฟรีหมดเลยข้างหลังก็จะมีร้านขายน้ำคือมานั่งจิบกาแฟยามเช้าก็ดีอุ้ยแต่มันมีคิวค่อนข้างยาวเลยไม่งั้นเพชรจะไปซื้อแล้วเนี่ยเพชรก็หิวเหมือนกันนี่คนคือนั่งเต็มเลยสวยงามมากแถวนี้แลนด์สเคปมันดีทุกคนเขาทำสวยจะมานั่งปิกนิกก็ได้นะเอาเสื่อมาเองเอาผ้ามาเองที่นี่คนดูชอบปิกนิกมากนี่มาเป็นครอบครัวกันเลยวิวตรงนี้สวยถ่ายไปข้างหลังนั่นก็คือเป็นตึก World Trade Center นะคะทุกคนก็ถ่ายตรงเข้าไปตรงนี้ถ้าใครมีเลนส์ดีๆนี่คือสวยเลยจ้าตรงนี้จะเป็นที่ที่เขาใช้จัดการแสดงนะทุกคนอาจจะแบบมีไลฟ์แบนด์เพอร์ฟอร์แมนซ์ในอนาคตนั่งก็คือเป็นสโลปเลยก็คือถ้านั่งเนี่ยก็คือไม่มีใครบังใครแน่นอนเป็นอัศจรรย์แบบนี้นะแล้วเป็นไม้สีสวยมากเลยคือรู้สึกสีมันดูสบายตามากๆเลยส่วนวิวฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือด้านนู้นจะเป็นนิวเจอร์ซีย์ก็สวยนะไว้เพชรจะพาไปเที่ยวด้วยเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำฮัดสันริเวอร์นะคะถ้าคิดไม่ออกก็คิดถึงเรื่องกัปตันซารีที่จอดเครื่องบินกลางแม่น้ำฮัดสันเนี่ยคือเวลาอยู่นิวยอร์กทั้งวี่ทั้งวันก็จะยินเสียงรถหวอรถแอมบูเลนซ์หรือว่าเฮลิคอปเตอร์คือแบบเป็นเรื่องปกติมากเสียงอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งวันไม่ว่าจะเป็นแอมบูเลนซ์รถตำรวจหรือว่าเฮลิคอปเตอร์เมื่อคืนที่บ้านคือเฮลิคอปเตอร์บินวนแบบต่ำมากแล้วก็นานมากเสียงรถหวอรถดับเพลิงคือเต็มไปหมดก็เลยเข้าใจเฮ้ยอยากรู้ว่ามีอะไรคือพยายามจะหาในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเราก็เลยไปถามเจ้าของบ้านบอกว่าอ๋อมันคือเรื่องปกติเวลา NYPD เหมือนต้องการ searching for something ซึ่งแบบว้าวเล่นใหญ่มากซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรประมาณชั่วโมงนึงเสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ค่อยหายไปทุกคนคือแบบตกใจมากนี่เฮลิคอปเตอร์มาแล้วทุกคนพูดไม่ทันขาดคำอันนี้เป็นตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ว่าคืออะไรแต่แบบบางทีมันก็จะมีที่เราสามารถตั้งเฮลิคอปเตอร์ดูวิวเมืองได้นะคะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่บินต่ำเหมือนกันตอน
อนนี้อยู่ตรงจุดชมวิว Southwest Outlook ไม่รู้เหมือนกันวิวอะไรแต่คนเยอะไปหมดคนเต็มไปหมดแล้วก็เห็นเป็นวิวนิวเจอร์ซีย์เหมือนเดิมแล้วก็เห็นเทพีเสรีภาพไกลๆนะคะเห็นตึก World Trade Center แต่ที่สำคัญคือร้อนมากร้อนมากร้อนจริงๆโอเคเพชรก็พาเดินชมสวนรอบๆแล้วนะคะก็จะประมาณนี้คนเยอะมากเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเพิ่งเปิดด้วยแหละแล้วก็แลนด์สเคปเขาดีแต่ตอนนี้หิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าแล้วก็ร้อนมากด้วยเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าแถวระหว่างทางที่เดินอยู่แถว Little Island นะคะบริเวณเนี้ยถ้าข้างหลังเพชรถ้าทุกคนเห็นนะที่เป็นสะพานอ่ะก็คือเขาเรียกว่าไฮไลน์มันก็จะเป็นเหมือนสะพานทางลอยฟ้าน้องหมามาเล่นด้วยโอเคน้องหมามาดูถ้ามันจะเป็นเหมือนทางเดินยาวๆนะคะเชื่อมตั้งแต่เชลซีมาร์เก็ตอ่ะเรียบไปอีกด้านหนึ่งเลยก็คือเชลซีมาร์เก็ตก็เป็นตลาดที่เหมือนขายอาหารนะคะมีทั้งของสดมีร้านอาหารต่างๆเป็นตลาดที่ดังเลยถ้าใครมานิวยอร์กก็ไปเที่ยวได้เคยไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะย้อนกลับไปดูได้ประมาณ2 ปีที่แล้วก็คือไฮไลน์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เส้นทางที่เที่ยวของนิวยอร์กเหมือนกันก็คือมีมุมถ่ายรูปสวยๆคือแบบมันจะเป็นเหมือนอารมณ์สะพานลอยอะแหละแต่ว่าเหมือนเห็นวิวรอบๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรบังนะคะส่วนบริเวณแถวนี้จะบอกว่าตึกมันสวยมากก็จะมีพวกออฟฟิศต่างๆมีร้านขายมีซัมซุงมีเทสลา Google Apple มีหมดเลยนะคะหรือว่าร้านแบรนด์เนมก็มีก็คืออยู่ดีๆเจอร้านขนมปังที่คนมาคิวยาวดูดิชื่อ Artisan Bakery นะคะยาวมากอ่ะปกติที่นี่แบบคนก็ต่อคิวเก่งนะแต่เพชรไม่คิดว่าร้านขนมปังอ่ะมันจะต้องมีคิวแบบนี้แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขายอะไรยังไงแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต่อคิวดีกว่าลองชิมกันดูนะคะตอนแรกเราว่าเราจะเดินไปกินเบเกอรี่อีกร้านซึ่งเดี๋ยวเราก็คงไปแหละแต่ขอต่อคิวร้านนี้ก่อนน่าจะดีคนก็ถ้าใครมาอเมริกานะคะเราแนะนำให้โหลดเลยแอปชื่อ Yelp เป็นแอปที่ใช้รีวิวอาหารค้นหาร้านอาหารต่างๆนะคะซึ่งเป็น user review จริงๆแล้วคนเขาก็รีวิวไว้เยอะมากด้วยนี่เพจหามาร้านชื่อ Fabric นะคะเป็น Artisan Bakery Artisan Bakery คือเป็นเหมือนอารมณ์เบเกอรี่งานคราฟต์แหละนี่เป็นรีวิวต่างๆนะคะให้5 ดาวขนมปังอะไรที่ดังเนี่ย Cardamom Bun Cardamom Bun คืออะไรอ่ะต้องกินอันนี้แล้วแหละมี100 กว่ารีวิวนะนี่น่าจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปลองดูก็คิวอีกไม่ยาวมากแล้วนะคะรอมาประมาณ10 นาทีที่นี่นะคะพนักงานเขาก็คือจะใจเย็นมากจะไม่มีการข้ามคิวจะไม่มีการทำรับขั้นตอนคือเขาจะแบบทำแค่หน้าที่เขาตรงนั้นจะไม่มีการที่แบบเขารับลูกค้าอีกคนแล้วเราบอกว่าเขาหยิบของให้คือเขาจะไม่สนใจเราเลยจนกว่าเขาจะจัดการเซอร์วิสนั้นเสร็จนะมันก็อาจจะแบบไม่ได้เหมือนบ้านเราขนาดนั้นนี่ต้องเป็นคาร์ดิมอนบันแน่ๆอันนี้แหละนี่ไงคาร์ดิมอนบันเต็มไปหมดดังจริงอ่ะทุกคนครัวซองก็มีเฮ้ยเดี๋ยวเราได้เข้าร้านแล้วคิวต่อไปGonna be 10.41. I mean, not 10.41. It's gonna be $5. I read the time. Okay, that's okay. Right. And all of them are the cardamoms? No, they're all different. So, well, the pie over there is cardamom on the far end, and then we have cinnamon, and then brown sugar walnut, and then our chocolate swirl. Ah, okay. Yeah, this one. Okay. This is gonna be $5. Okay. ได้มาแล้วทุกคนจากร้าน Fabric นะคะสรุปมาอ่านว่า Cardamom Buns นะคะก็เพชรไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาละมันก็คือหมายถึงเป็นชินนามอนบันนะคะเป็นลูกครึ่งระหว่างชินนามอนบันกับขนมปังธรรมดาก็คือเหมือนเขาก็จะพันให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้นี่มันจะมีความม้วนไปม้วนมาแต่ถ้าว่าชินนามอนบันอ่ะมันก็จะเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคือร้านเขาก็จะมีรสชาติอื่นๆด้วยจะมีที่เป็นบราวน์ชูการ์เป็นคาราเมลแต่ว่าถ้าตัวนี้ก็จะเป็นชินนามอนนะคะออกตัวก่อนว่ากินชินนามอนไม่เก่งไม่ชอบชินนามอนที่แบบกลิ่นแรงๆมากที่ใส่เยอะๆแต่จะลองดูเพราะว่าคนแนะนำเยอะมากเลยสำหรับร้านนี้เห็นแบบนี้มันไม่แข็งกัดเข้าไปข้างในมันนุ่มๆเลยทุกคนแล้วได้กลิ่นความหอมของส้มมีชินนามอนเบาๆมีน้ำตาลเคลือบหน่อยๆเฮ้ยมันก็ไปด้วยกันได้ดีโอเคเลยนะแต่ตัวขนมปังจะแบบไม่ได้ชุ่มฉ่ำแบบสไตล์โชคุปังขนาดนั้นมันก็อาจจะมีความแข็งกระด้างนิดนึงตามขนมปังสไตล์ฝรั่งสไตล์ยุโรปประมาณนี้นะคะชิ้นนี้$5ได้ชิ้นใหญ่มากเลยนะไม่น่ากินหมดอ่ะเดี๋ยวคงเก็บกลับบ้านไปกินต่อวันหลัง
ดูไส้ขนมปังด้านในคือเห็นแบบนี้แต่ว่ามันจุยซี่ระดับหนึ่งเลยพูดเป็นคำๆเพราะว่าเขียวอยู่ ทุกคนเพราะชีวิตคือการต่อคิวจริงๆอ่อนแอก็แพ้ไปนะคะ มาถึงแล้วเราอีกหนึ่งร้านเบเกอรี่ที่อยากมากิน อันนี้คือคิว เราต้องเข้าคิวอีกแล้วทุกคนนี่นะคะก็คือร้านโดมินิกแอนเซลเบเกอรี่เป็นเบเกอรี่ชื่อดังของนิวยอร์กเลยก็คือเชฟเขาอะดังมากๆจากเมนูที่ชื่อว่าโคนัทก็คือจะเป็นลูกผสมระหว่างครัวซองกับโดนัทนะคะแล้วก็จะมีสอดไส้ข้างในรอบก่อนมาไม่ได้กินเพราะว่าหมดวันนี้ก็เลยรีบมาหน่อยตอนเช้าหวังว่าจะได้กินนะคะเดี๋ยวรอคิวก่อนอีกหนึ่งคนก็จะคิวเราแล้วนี่นะคะมีฮัลโหลโคนัทแฟร์แสดงว่าคือแถวเนี้ยคนมาต่อคิวเยอะจริงๆก็คือเขาบอกว่าให้รออย่างแบบก็คืออย่าส่งเสียงดังแล้วก็ให้ทางเดินนะคะมีที่ด้วยคือให้เราต่อคิวให้คนอื่นเขาเดินไปเดินมาได้นะคะแสดงว่าแล้วก็อย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางด้วยเคยมากินครั้งหนึ่งก่อนช่วงโควิดรอบนั้นก็คือไม่ได้โคนัทนะแต่ว่าคิวยาวมากคือคนแบบล้นร้านเลยอะแต่ว่ารอบนี้ก็คือโชคดีว่าคิวไม่ยาวมากเท่าไหร่เดี๋ยวใกล้ได้แล้วทุกคนลืมบอกว่าเพชรมาที่สาขาโซโหนะคะเป็นสาขาแรกของเขาเลยคือคุกกี้ช็อตนะคะตอนแรกอะเราอยากจะสั่งที่มันเป็น blooming hot chocolate อะจะเป็นเหมือนมัชเมลโล่รูปดอกไม้บานในช็อกโกแลตร้อนแต่มันหมดซีซั่นไปแล้วมีคุกกี้ช็อตก็เลยคุกกี้ช็อตก็ได้คุกกี้ช็อตก็คือจะเป็นถ้วยทรงคุกกี้ข้างในเคลือบช็อกโกแลตแล้วเขาก็จะใส่นมไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะให้เรายกดื่มเลยนมมันก็จะแบบมีความนัวๆหวานๆแล้วให้เราค่อยๆกัดคุกกี้ไปเรื่อยๆเมนูนี้แบบเป็นอันหนึ่งที่แบบที่เมืองไทยเมื่อก่อนเคยฮิตมากนะเพชรเคยพยายามจะลองทำไม่ได้อ่ะคุกกี้ก็จะหวานๆอร่อยกินไปเรื่อยๆช็อกโกแลตข้างในเริ่มจะละลายมันก็จะกลายเป็นนมช็อกโกแลตนี่แล้วก็ต่อไปจะเป็นพระเอกของเราทั้ง2ชิ้นนะคะชิ้นนี้เรียกว่า DKA หรือโดมินิกควีนอัลมันและอันนี้ก็คือโครนัทที่โด่งดังของร้านนี้นะคะจะบอกว่าคุณโดมินิกได้ชื่อว่าเหมือนแบบเป็นน้องเพชรให้ฉายาว่าปามุกแห่งวงการขนมหวานเลยคือเขาเหมือนเป็นแบบแวนโก้หรือว่าแบบวิลลี่วองก้าเลยของขนมหวานเขาได้รับรางวัลเยอะมากตั้งแต่แบบคือเป็นเชฟที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่สมัยแบบหนุ่มๆเลยเดี๋ยวมาบอกราคาก่อนคุกกี้ช็อตเมื่อกี้ 4.75 DKA ชิ้นนี้ 5.5 โครนัท$6นะคะไอ DKA คือน้ำมันที่เนี่ยลักษณะที่เพชรเห็นอ่ะมันจะค่อนข้างหนาแล้วก็ฟูมากกว่าร้านอื่นที่เคยกินเดี๋ยวมาลองชิมกันดูทุกคนดูเนื้อฉ่ำเนยมากเดี๋ยวตัดมาชิมก่อนอร่อยแล้วก็ฉ่ำเนยมากไม่หวานเกินไปกรอบนอกฉ่ำในดีงามอ่ะอร่อยต่อมาเป็นโคนัทนะคะซึ่งโคนัทเนี่ยก็คือรสชาติจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นสเปเชียลแต่ละเดือนสำหรับเดือนนี้รสดีที่เพชรได้ก็คือเป็น Guava Orange Blossom โคนัทซึ่งปกติโคนัทต้องจองนะแต่วันนี้โชคดีว่าก็ยังได้อ่ะเดี๋ยวมาผ่าให้ดูกันเลยชิ้นโตมากนี่ถ้าเทียบกับมือนะค่อนข้างใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวเราผ่าให้ดูเฮ้ยนี่จะผ่าได้ไหมเนี่ยคือข้างในมันเป็นไส้นะคือไส้ครีมมันก็จะทะลักออกมาเลยอ่ะอุ้ยน่ากินมากอุ้ยข้างในมันเป็นไส้ที่ฟิลอยู่อ่ะโคนัทก็จะเป็นแป้งขวดซองที่เอามาทำโดนัทนะทุกคนคือไส้มันแบบไหลออกมาเลยอ่ะไส้แบบฉ่ำมากแป้งแบบเหนียวหนึบแต่ว่าคือซ่อมกับมีดมันแบบอ่อนแอด้วยมันก็เลยตัดยากนิดนึงบอกเลยว่ากินแล้วมันแบบ
บลอสซัมจริงๆอ่ะคือกินแล้วแบบสดชื่นได้ทั้งกลิ่นส้มกลิ่นฝรั่งคือร้านนี้ขนมมันไม่หวานมากอ่ะแป้งก็คือแบบฉ่ำเนยไส้ดีอ่ะอันนี้ดีมากเลยอ่ะใครมานิวยอร์กก็อย่าลืมมากินแนะนำให้มาลองร้านเขาน่าจะมีหลายสาขานะถ้าเพจจำไม่ผิดแล้วก็ถ้าใกล้ๆบ้านเราก็จะมีที่ญี่ปุ่นค่ะโดมินิกแอนเซลนอกจากนี้เมนูที่ดังเขาก็ยังจะมีเป็นพวกมัชเมลโล่ที่แบบมันเบิร์นไฟด้วยอ่ะที่เป็นแท่งๆนะคะมันก็ดังเหมือนกันแล้วก็เบเกอรี่เขาอะน่ากินทุกอย่างเลยกินหวานแล้วแต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวไปหาของข้าวกินต่อก่อนดีกว่าก็เป็นการตื่นเช้าแล้วก็แบบ productive day มากเลยทั้งที่เมื่อเช้าง่วงมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือตื่นแล้วหลังจากได้กินของหวานออกมาจากร้านแล้วคิวก็ยังยาวอยู่นะคะนี่เดี๋ยวกลับไปกินต่อที่บ้านกล่องน่ารักมากเลยมีหูหิ้วด้วยตอนแรกเราว่าจะหาอะไรกินแล้วก็กลับบ้านแต่เปลี่ยนใจแล้วเดินเล่นต่อดีกว่าแล้วตอนนี้เกิดปัญหาคือมือถือแบตจะหมดเหลือ 10% กำลังเดินตามหา Apple จะลองไปขอดูว่าเขาจะให้ชาร์จแบตมือถือได้ไหมเพราะว่าจากแบบโซโหกับบรุกลินก็ไกลพอสมควรทุกคนพี่เกดเข้าแล้วก็ออกมาเพราะว่าตอนเย็นมีนัดกับเพื่อนๆอีกนะคะโอ้ Apple เจอละเดี๋ยวจะลองขอเขาชาร์จดูนะว่าให้ไหม Would you mind if I would like to charge my phone for a while? Yeah, you Yeah. can charge your phone. Thank you. If you want to do it in the corner, Oh yeah. see where the phones are, you just pull them Thank out. you ทุกคนเขาให้ชาร์จได้แหละดีมากเลยอ่ะนี่นะคะก็คือเขาบอกว่าเอามือถือออกได้เลยแล้วก็เสียบมือถืออยู่ลงไปดีใจนี่ดูแบตก็คือเหลือน้อยเต็มทีเข้าไหมอ่ะอ้าวงั้นเดี๋ยวถอดเคสก่อนชาร์จได้แล้วก็เดี๋ยวรอ iPhone ชาร์จวนไปนะคะน่าจะสัก15 นาทีอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยมันชาร์จเร็วมากเลยมือถือเราก็กลมกลืนเหมือนกันนะคะ ก็โอเคเป็นทริคได้เลยว่าถ้าใครใช้ Apple นะแล้วก็แบตจะหมดก็ตามหา Apple Store นะคะลองขอเขาชาร์จดูแบบที่นี่เขา nice มากจริงๆ Apple Store nice ทุกที่เลยที่ประเทศไทยเพชรก็เคยไปขอเหมือนกันว่าแบบเพชรลืมเอา power bank มาเขาก็ให้ชาร์จได้บรรยากาศก็จริงๆก็ Apple Store ข้างในเพราะว่า layout คล้ายๆกันแต่ว่าที่จะแตกต่างกันก็คือเหมือนลักษณะรูปทรงภายนอกแล้วก็แนวคิดของแต่ละที่มากกว่านะคะอย่างที่ไทยที่ Central World เขาก็บอกเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นี่ layout ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะเพชรชอบเวลาเข้ามาในเนี้ยคือมันไม่ต้องแบบรู้สึกว่าเรามาซื้อของเหมือนเรามาเดินดู product มาเดินดูแบบงานใหม่ๆ innovation ใหม่ๆมากกว่าแล้วแบบพนักงานเขาค่อนข้างเฟรนลี่แบบแต่งตัวสบายๆแล้วเพชรชอบที่แบบอุปกรณ์ทุกอย่างคือมันน้อยมากแบบสามารถจ่ายเงินผ่าน iPhone ได้เลยคือทุกอย่างแบบดีมากเลยอะประทับใจค่ะก็เลยยังเป็นสาวก Apple จนถึงทุกวันนี้ใช่ทุกอย่างที่เป็น Apple นี่นะแม็กบุ๊กรุ่นใหม่ที่มันจะเป็นสีตัวนี้สีเขียวเป็นเรติน่าดิสเพลย์ด้วยเพิ่งเห็นว่ามันมีที่ชาร์จแบบใหม่ก็มันเป็นแบบแมกเนตติดลงไปที่โต๊ะอย่างนี้เลยอะแล้วมันก็จะแน่นแล้วเราก็วางลงไปตรึงแค่นี้คือเหมือนคล้ายๆที่ชาร์จไวเลสแต่แบบมันจะไม่แบบขยับไปขยับมาเราเลือกเป็น Shrimp Party นะคะราคา9 เหรียญก็คือเขาให้เลือกผักได้3อย่างแต่เพชรจะใส่แค่ lettuce กับ corn เท่านั้นนะคะอย่างอื่นแบบพวก scallion เนี่ยเราไม่ชอบนี่เขาก็จะมีซอสมาให้นะคะราดเลยนะเป็นเหมือนซอสของก๋วยเตี๋ยวหลอดนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวหลอดอันนี้คือเขาทำเป็นเส้นสดเลยเป็นร้านที่ค่อนข้างดังชื่อว่าโจสตีมไรซ์โรนะคะเขาทำเส้นสดๆเลยคือก๋วยเตี๋ยวเนี้ยเคยกินครั้งแรกตอนไปฮ่องกงมาเก๊ามันจะเป็นเครื่องอ่ะแล้วก็ใส่เป็นแป้งสดเข้าไปนะคะออกมาแล้วก็ใส่เครื่องเขาก็จะเหมือนเป็นแผ่นการ์ดอะรีดออกมาอร่อยมากกินที่มาเก๊าคือกินหลายรอบมากมาเห็นที่นี่แล้วแบบอุ้ยดูดีมากเลยทุกคนดูอร่อยมากอ่ะแป้งคือนุ่มหนึบมากแล้วไส้คือแน่นมากทุกคนซอสแบบไม่ได้รสจัดเกินไปอ่ะไม่เค็มเกินเลยแป้งสดอันนี้อร่อยจริงดูดิชิ้นแบบหนาๆเลยอ่ะเมื่อกี้คนขายเขาถามว่าตอนเข้าไปเมื่อกี้เสียงดังเพชรเลยไม่ได้ถ่ายเก็บอินเสิร์ตมาให้นิดหน่อยเขาถามว่าเราเป็นคนจีนหรือเปล่าแบบพูดแมนดารินกับเขาได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมว่าเราแบบชวนจงหวนอีเตียนเตียนนะแบบจื้อเต้าแบบอีเตียนเตียนมากเลยก็คือเอาภาษาได้ภาษาจีนแบบเอาตัวรอดได้ภาษาอังกฤษดีกว่า
ดูกุ้งคือกุ้งเป็นชิ้นโตๆเลยอ่ะไม่ใช่กุ้งแบบเศษกุ้งอ่ะ What's your plan? อร่อยมากเลยทุกคนเจอสตรีมไรซ์โรลนะอย่าลืมมาโดนกันอร่อยมากเดี๋ยวเราก็จะไปเดินซื้อของนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวมีนัดคนอื่นๆตอนเย็นนะคะวันนี้แบบเป็นวันที่โปรดักทีฟมากตื่นเช้ามากไปได้หลายที่มากเลยนี่แค่ครึ่งวันเองอ่ะแบบรวมเวลาไปชาร์จแบตมือถือที่ Apple แล้วด้วยโหเรากินได้หลายร้านอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวถ้ากินลงอีกก็จะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะไม่งั้นก็เดี๋ยวขอตัดไปวันต่อไปเลยตอนนี้เดินเล่นอยู่แถวโซโหนะคะงงมากวันนี้คนเยอะมากคือซาร่ายังไลน์เข้าประมาณเกือบ30 คนได้อ่ะงงเลยทุกคนคือแต่ละร้านก็คือเข้าคิวกันหมดเลยนะ H&M Zara Levi's Chanel โอ้โหวันนี้คือทุกคนออกมาช้อปปิ้งจริงๆอ่ะเพราะว่าคิดว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็เริ่มแบบกลับสู่ปกติมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะแต่คนก็ยังใส่หน้ากากกันเยอะอยู่นะเนี่ยกลับมาเจอแม็กอีกรอบแล้ว อีกแล้ว ตอนเย็น เหมือนหน้าอย่าง เช้าก็เจอเย็นก็เจอ เซ็นทรัลพาร์ควันนี้คือแบบไลฟ์ลี่มากตกใจ คือแบบคนมาทำแอคทิวิตี้กันแบบลืมไปแล้วว่าโควิดคืออะไร ใช่คือเราตกใจมากตั้งแต่เดินเข้ามาในสวนว่าคนมันเยอะมากกว่าวันอื่นที่มาแบบสุดๆอ่ะ ใช่ 1,000%เนี่ยนี่คือแบบเป็นภาพที่แบบก็ตกใจเหมือนกันขนาดอยู่นิวยอร์กตลอดคือมาตรงเนี้ยบางทีก็แบบแอบเดินมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเงียบๆแต่ตอนนี้คือเหมือนทุกคนพร้อม เหมือนกลับมาปกติ ใช่ทุกคนพร้อมมาก จะบอกว่าวันนี้เข้าไปในเมืองใช่ป่ะ เป็นไงบ้าง ร้านคือต่อคิวกันเยอะมาก ใช่ งง จะบอกว่าเราอะผ่านโดมินิกใช่ปะวะ ใช่โดมินิก แล้วแบบลายคือย าวเหรอ สุดคอร์เนอร์อะ จริงเหรอ ใช่ประมาณ 11 โมงอ่ะเราไปเร็วกว่านั้นเราแยกกับแม็กเราไปเลย อันนั้น ในแบบ แปลว่าได้ 5 นาที ใช่ก่อนถ้าหลังจากนั้นคือยาว โอ้โหแล้วแบบวันนี้นะทั้งซาร่า H&M Uniqlo คือยาวเลยคอนเนอร์ไปอ่ะ ใช่ ทุกร้าน ใช่เราก็ไปวันเนี้แม็กไปดัมโบไปบูบิงบริด อ่า โอ้โห คนเยอะมากแล้วคนแต่งงานกันหลายคู่มาก จริงเหรอ ใช่คือเหมือนเป็นวันที่ดีหรือวันอากาศดีหรือวันอะไรก็ไม่ นั่น รู้ สิ ทุกคนแบบ งงทุกคนแบบดูพร้อมใจกันออกจากบ้านมากวันนี้ ใช่ ก็เดี๋ยวเราขอช่วยแม็กอันบ็อก iPad ก่อนเดี๋ยวไปดูคลิปแม็กได้นะคะ โอเค โอเคบายค่ะเดี๋ยวรอพี่มินมาตอนนี้หลงทางอยู่ โอเค บายบาย ไม่ถึงโรงงานวายที่แบบใหญ่ที่สุดที่เคยไปมาทัน พี่มินบอกว่าอยากได้เสื้อ ที่เนี่ยมีร้านที่แบบน่าสนใจมากกว่าในเชนทาวน์ จริงเหรอ จริง นี่เขาก็ทำไข่มุกกันสดๆเลยนะร้านเนี้ย ได้มาแล้ว ไปจ้าเฮ้ยมีโรตีด้วยอ่ะยังไงวันนี้ต้องกินให้ได้